รรค์วันเวลาแห่งความเป็นไทยด้วยความยิ่งใหญ่ของมหาบารมีแห่งกษัตริยาธิราชเจ้าเคียงคู่กับช้างคู่พระราชหฤทัยส่องสะท้อนเวลานาทีคลื่นม่านแห่งการเวลาสู่ความยิ่งใหญ่ของมหาวีรกรรมยุทธหัตถีพระนเรศหรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าพระองค์ดำทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชากับพระวิสุทธิกษัตริย์ทรงมีพระเชษฐภคีอยู่พระองค์หนึ่งคือพระสุพรรณกัลยาหรือพระองค์พ่อกับพระอนุชาอีกพระองค์หนึ่งคือพระเอกาทศรสหรือพระองค์ขาวด้วยสายโลหิตแห่งชาตินักรบผู้เสียสละที่สืบสายถ่ายทอดมาพระองค์ดำและพระองค์ขาวจึงต่างทรงก้าวกล้าและมีพระวิชาสามารถในการฝึกช้างม้าและไก่ชนมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์สมเด็จพี่กำลังจะพาน้องไปฝึกช้างนี่เนเร่เธอด้วยคนเดียวไม่พอต้องพาน้องไปด้วยนี่พี่ควรทำยังไงกับเธอสองคนดีโธ่พระพี่นางไก่ชนไม่ซ้อมตีช้างม้าไม่ซ้อมวิ่งทหารไม่ซ้อมรบจะเก่งได้อย่างไรสมเด็จพี่ก็ควรจะเอาใจช่วยดูน้องกับองค์ขาวฝึกนะพะยะค่ะเดี๋ยวก่อนสิองค์ดำองค์ขาวลักษณะดีใช้กำลังสองไม่ได้ต้องใช้ใจที่ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นจึงจะควบคุมไว้ได้จริงไหมพี่พายหากเราชะตาต้องกันแล้ววันหนึ่งข้างหน้าหากเราสองต้องพบชะตากรรมร่วมกันวันนี้ขอให้มิตรไมตรีแห่งเราได้จารึกดินจารึกฟ้าเธอช้างทะยานภาพ
คำนับด้วยใจพักนับแต่คราแรกที่พระนเรศประทานพระเมตตาดุจกรรมซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณและล่วงรู้ชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ที่จะได้เป็นช้างคู่พระบารมีความห้าวหาญของทั้งสองพระองค์อยู่ในสายพระเนตรแห่งพระราชบิดาและพระราชมารดามาโดยตลอดทรงตระหนักรู้ว่าพระราชโอรสพระราชธิดาทรงเติบโตขึ้นมาพร้อมจิตใจที่รับรู้ถึงการเสียสละพระชนชีพของสมเด็จย่าพระสุริโยธาจึงมีพระราชฤทัยผูกพันกับช้างม้าและทรงฝึกช้างม้าเหล่านั้นด้วยพระองค์เองด้วยพระมหาบารมีแห่งพระนเรศเจ้าผนวกด้วยขัตติยมานะที่ได้รับการปลูกฝังพระปรีชาสามารถในเชิงการรบจึงพอฉายเป็นประกาศส่องสะท้อนเส้นทางแห่งการเป็นราชันแห่งฝันราชานักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยาแต่ว่าเหมือนจะเป็นธรรมนาโมที่ภายใต้ความสงบสุขนั้นพายุแห่งความยุ่งยากกำลังก่อตัวขึ้นโดยไม่สำแดงให้ชาวกรุงศรีอยุธยาได้รับรู้โชคชะตาของตนเองและบ้านเมืองสงครามก็พลันระเบิดบ้านพลานเมืองด้วยศัตรูมูพาหาหินพระเจ้าอุเรนองขอช้างเผือกสองเชือกจากกรุงศรีอยุธยาไม่ได้และนั่นหมายถึงการไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นแห่งวงศาวดีด้วยมิทันรู้ตัวจึงต้องหลั่งเลือดนองแผ่นดินอวสานต้องเสียเอกราชแก่หงสาวดีเมื่อเดือน9 แรม 11 ค่ำปีมะเสงพุทธศักราช 2112
ดกำแพงให้ศัตรูจู่โจมไทยประวัติศาสตร์ชาติไทยได้สอนสั่งตราบใดหวังประโยชน์ตนผลยิ่งใหญ่คือสยามวันสิ้นชาติทุกขาดใจจงจำไว้อย่าให้เป็นเช่นเสียกรุงการสงครามสิ้นสุดลงกรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดีเป็นครั้งแรกพระเจ้าหงสาวดีบูเรงนองทรงแต่งตั้งให้พระมหาธรรมราชาครองกรุงศรีอยุธยาในคาบนั้นท้องฟ้าสีดำแผ่คลุมกรุงศรีอยุธยาพร้อมเสียงร่ำไห้แห่งถวยราชเมื่อพระเจ้าบูเรงนองรับสั่งว่าท่านกษัตริย์แห่งอยุธยาท่านมีพระโอรสเลอโฉมนักเราจะใคร่ขอองค์ดำเป็นราชบุตรแห่งหงสาวดีใต้ฟ้าบารมีแห่งเราซึ่งคำว่าราชบุตรแห่งหงสาวดีเปรียบเสมือนการนำไปเป็นตัวประกันณกรุงหงสาวดีด้วยขัตติยมานะพระนเรศซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง9 พระชนษาทรงจำยอมเสด็จไปเป็นองค์ประกันหงสาวันวิปโยคความเศร้าโศกปกคลุมทุกดวงใจก่อนเสด็จไปหงสาวดีพระนเรศได้กราบลาพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยที่สถิตสถิตแห่งดวงพระวิญญาณสมเด็จย่าผู้เสด็จสวรรคตด้วยการศึกยุทธาถีกับพระเจ้าแรกหลานจะกู้สยามแคว้นเบื้องหน้าสมประสงค์ทรงหงสาวดีรอรับอยู่เบื้องหน้าเหมือนพระยามัจจุราชเอื้อมอุ้งหัดมากระชากดวงใจไทยทั้งหมดพระนเรศจำจากกรุงศรีอยุธยาด้วยพระทัยที่แหลกสลายร้างบ้านร้างแผ่นดินร้างสิ้นซึ่งอ้อมอกพระชนกชนนีแต่ละก้าวย่างแม้จะพยายามฝืนองค์ให้คงมั่นแต่ร่างนั้นก็ยังสั่นระริกเสมือนถูกแส้ฟาดลงตรงกลางใจพระมหาธรรมราชาพระวิสุทธิกษัตริย์ทรงกลั้นอาลัยด
ด้วยพระราชหฤทัยหมองหม่นพระพี่นางสุพรรณกัลยาและพระอนุชาพระเอกาทศรสถึงกับร่ำไห้ไม่อายไพร่ฟ้าคำจงหวานแช่งทิผู้เป็นมิตรไมตรีสิ่งใดดียกให้ละไว้ต่ออย่าเสียลูกเข้าใจในกลศึกนี้ไหมองค์ดำ กวนเพียนเรือโยงตามตำราพิชัยสงครามพยาค่ะ ดีมากมันศึกษาการศึกของสาวไว้และจำไว้ว่าเราทั้งหมดล้วนเป็นข้าแผ่นดินสิ้นสัตว์สิ้นชีพทีอย่างไรเจ้าจงอย่ายอมสิ้นแผ่นดินอย่าให้พระโลหิตสมเด็จยาต้องหลังเปล่าการไปคราวนี้เป็นการวัดว่าหัวใจเจ้ากล้าแข็งหรือไม่เป็นการรบด้วยหางปลามีแต่ความกล้าแข็งในดวงใจที่จะใช้ต่างอาวุธลูกขอปลาและน้อมรับทุกคำสั่งสอนของสมเด็จพ่อสมเด็จแม่ไว้กลางใจแต่ตอนนี้ลูกขอกอดเพื่อซึมซับความอบอุ่นสุดท้ายทุกลูกแม่องค์แม่พี่สัญญาพี่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้องได้กลับคืนผืนแผ่นดินแม้ต้องแลกด้วยชีวิตพี่ก็ยอมน้องหรือยอมให้หงสามันยามสักพระพี่นางสักพี่แม้มีค่าแต่ก็หาเทียบได้กับความเป็นไทยไม่สัญญากับพี่นะจะต้องกลับมาทวงคืนความเป็นไทยให้แผ่นดินน้องสัญญาองค์ขาวล่ะสัญญากับพี่ได้หรือไม่เจ้าจะเข้มแข็งดูแลสมเด็จพ่อสมเด็จแม่และพระพี่น้องแทนพี่ต้องไปแล้วนะน้องไม่สัญญาน้องไม่ให้พี่ไปน้องไม่ให้พี่ไปเอาพี่ของเราคืนมาเอาพี่ของเราคืนมาพี่ชายช่วยจำต้องจากพรากกันแล้วพี่เช้าอย่าได้อะไรเก็บดวงใจเก็บพลังอันกล้าแกร่งไว้อยู่เพื่อดูแลแผ่นดินดูแลพ่อแม่พี่น้องและดวงใจทั้งหมดของข้าเชื่อมั่นว่าวันข้างหน้าจะตามกรรมจะนำเรามาคืนค่าความเป็นไทยให้แผ่นดินขอเดชะยังต้องเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะองค์ดำแม้ใจจะโชคช้ำมากหน้าที่มีเพื่อไทยพ่อสอนให้เรียนรู้
กลับมากู้วังเวียนชัยโอวาทก่อนจากไกลจำขึ้นใจจะทำตามทุกเรื่องขัดติยะเสียสละเพื่อสยามกี่พระองค์ที่ลือนามรักสยามยิ่งชีวาน้ำตาจงอย่าไหลกักเก็บไว้ให้เกิดกล้ากรุงศรีอยุธยาจะเชิดหน้าด้วยมือเรา เอาเราไปเถิดเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตของเราไปแต่วิญญาณไทยใครก็เอาไปไม่ได้รอเถิดหนาคนไทยน้ำตาไทยในวันนี้รอวันหงสาวดีจะน้ำตาตกบ้างเคยทำสิ่งใดมาต้องชดใช้เสวตฉัตรของสาวดีจะได้พังพินลงในไม่นานไม่นาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ